ป๊บนึงเราลงมาช่วยเธอมีเด็กด้วยแล้วทะเลาะกับแฟนมาโอ้ยเธอรถชนรถคนอื่นนะดิแป๊บนึงเราลงมาช่วยเธอมีเด็กด้วย